ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่เราจะมาสร้างแขนกันนะครับเราก็นำแพทเทิร์นที่เหลือนะสันทบจับเป็นสันทบเข้าไปเลยนะครับเราจะสร้างแบบเต็มแขนนะครับอันนี้นะแต่ว่าสร้างด้วยการทบสันทบเข้าไปแบบนี้นะครับเราจะเอาด้านขวามือนะครับเป็นหัวแขนนะด้านซ้ายมือนี่จะเป็นปลายแขนนะครับผมจะมาหาที่หัวแขนก่อนนะครับวัดจากริมกระดาษลงไปเลยนะครับริมกระดาษเนี่ยเราจะใช้เป็นหัวแขนเลยนะฮะทีนี้การลดแขนเนี่ยนะปกติถ้าเป็นเสื้อหลวมๆเสื้อแขนสั้นอะไรเนี่ยผมก็จะลด4นิ้วนะจะวัดลงมาจากริมกระดาษให้ลงมาเลย4นิ้วนะครับหรืออย่างมากก็4นิ้วครึ่งนะเป็นเสื้อใส่หลวมๆสบายๆนะครับแต่ว่าวิธีการทำแบบนั้นนะคือเราจะเอาแต่วงแขนนะครับไม่ได้ดูต้นแขนนะแต่ว่าตัวนี้เป็นเสื้อสั่งตัดนะครับผมก็เลยจะล็อกตัวต้นแขนนะครับคือรอบต้นแขนของลูกค้าอันเนี้ยจะมีรอบต้นแขนอยู่ที่13นิ้วครึ่งนะครับให้เราหาต้นแขนก่อนนะครับรอบต้นแขนจริงเราวัดมา13ครึ่งหาร2นะครับวัดจากสันทบเข้าไปนะขีด13ครึ่งนะอันนี้วัดเป็นเส้นแรกขึ้นไปเลยแล้วก็ตีลงมาประมาณสัก 5-6 นิ้วนะครับจากริมกระดาษลงมานะอันนี้เป็นรอบต้นแขนจริงนะครับ13ครึ่งหาร2นะครับแล้วเราก็จะบวกไปตัวนี้เราจะบวกต้นแขนประมาณสัก3นิ้วนะฮะ3นิ้วหาร2ก็จะเหลือนิ้วครึ่งนะครับจากเส้นแรกนี้ออกไปนะฮะนิ้วครึ่งขีดมาความลึกมาพอๆกันนะครับอันนี้คือการที่เราจะล็อกรอบต้นแขนเอาไว้นะครับนะให้เรารู้แนวก่อนว่าจะอยู่ประมาณนี้จากนั้นนะครับเราจะลดแขนลงมาเราหารอบแรกๆก่อนรอบแรกๆตัวเสื้อเมื่อกี้นี้เราได้20ครึ่งนะครับ20ครึ่งหาร2วัดจากมุมนะมุมกระดาษนี่นะครับวัดลงมา20ครึ่งหาร2ก็จะเหลือ10นิ้ว14โดยที่เราจะวางให้มันอยู่บนเส้นที่2นี่นะครับ10นิ้ว14ก็จะอยู่ตรงนี้นะอยู่ประมาณนี้นะครับ20นิ้ว14นี่ทีนี้วัดจากจุดนี้ขึ้นมาหาบนริมกระดาษเนี่ยปรากฏว่าวงแขนตัวนี้มันจะลึกลงมาถึง6นิ้วนะฮะซึ่งจากเดิมที่ผมบอกอย่างตอนแรกนะฮะคือประมาณ4นิ้ว4นิ้วครึ่งเท่านั้นเองนี่ก็เท่ากับว่ามันลึกลงมาปกติเยอะพอสมควรเลยนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเยอะไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขยับขึ้นมานะเอาสัก5นิ้วครึ่งพอนะครับ5นิ้วครึ่งนะซึ่งก็ถือว่ายังลดเยอะอยู่แต่ว่าเราต้องการล็อกรอบต้นแขนนะครับให้อยู่ประมาณ3นิ้วนะเราขีดเส้นนี้ก่อนอันนี้5นิ้วครึ่งนะวัดลงมา5นิ้วครึ่งแล้วก็ขีดเป็นเส้นนี้คือเส้นลดแขนนะครับนะจากเดิมที่เราตัด4นิ้ว4นิ้วครึ่งเนี่ยตัวนี้มันเป็นเสื้อวัดตัวตัดนะก็จะลดลงมาถึง5นิ้วครึ่งเลยนะครับทีนี้มาหารอบวงแขน10นิ้ว14นะฮะหารแล้วนะ10นิ้ว14ต้องวางบนเส้นนี้นะครับบนเส้นที่เราหาได้เนี่ยมันก็จะได้เป็น10นิ้ว14ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งอันเนี้ยมันก็เท่ากับว่าตัวรอบต้นแขนมันถูกขยายออกไปจากที่แรกเราจะล็อกไว้แค่3นิ้วหรือหาร2แล้วคือนิ้วครึ่งตอนนี้มันกลายเป็น2นิ้วนะหรือเท่ากับรอบต้นแขนตอนนี้คือต้องบวกเป็น4นิ้วแล้วนะครับนะอันนี้ก็ถือเป็นการปรับมันนะฮะมันเราไม่สามารถจะล็อกให้ได้ตามที่เราต้องการเพราะถ้าล็อกเพียงแค่3นิ้วเนี่ยแขนมันจะลดมากเกินไปการที่แขนลดมากเกินไปเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับคือรอบรักแร้เนี่ยตรงนี้มันก็จะแคบใช่ไหมฮะเวลายกเนี่ยมันจะตึงลักษณะนี้จะติดนะครับโอเคเวลาเราวางแขนเนี่ยทิ้งแขนปกติเนี่ยมันจะสวยนะฮะเพราะตรงนี้มันจะไม่เหลือเยอะนะครับแต่ว่าเวลายกเนี่ยมันจะตึงนะฮะยิ่งเวลาลูกค้าถ้านุ่งทับเนี่ยเวลายกมันจะติดหลังจากได้เส้นลดหัวแขนแล้วนะครับเราก็จะมาทำการขีดเส้นโดยวัดจากมุมสันทบนี้เข้าไปนะครับ2นิ้วครึ่งนะครับแล้วจากนั้นก็ตีลงมาเข้ามาจากเส้นที่เราหาได้เนี่ยเข้าประมาณครึ่งนิ้วนะครับให้ตีเส้นจากมุมที่เราได้2นิ้วครึ่งเนี่ยลงมานะครับจากนั้นก็ใช้ไม้นกแก้วนะครับโค้งหัวแขนแล้วก็ด้านล่างโค้งออกเป็นลักษณะนี้นะครับได้หัวแขนแล้วทีนี้เราก็จะมาหาศอกหาความยาวกันนะครับโดยเราจะเผื่อเย็บลงมาจากริมกระดาษอันนี้เป็นเผื่อตะเข็บนะครับเศษ5/8อันนี้เราจะห่อตะเข็บคู่นะครับจากนั้นจึงวัดหาศอกก่อนนะครับศอกข้อศอกนะครับต่ำ13นิ้วนะครับเราหาศอกก่อนแล้วก็ตีเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับ
รอบข้อศอกวัดได้มา10 นิ้ว 3 4 หาร 2 นะครับ10 นิ้ว 3 4 หาร 2 ตีซะ11 นิ้วแล้วกันนะง่ายๆหาร 2 ก็จะประมาณ5 นิ้วครึ่งนะครับบวกไป 1 นิ้วครึ่งครับจากจุดที่เราหาได้นะอันนี้เราก็ได้รอบศอกแล้วทีนี้ความยาวแขนยาว24นะครับแขนยาว24ไม้บรรทัดที่24พอดีนะแขนยาว24อยู่ตรงนี้นะสุดไม้ทัดนี่พอดีเลยนะฮะส่วนข้อมือกว้างตัวข้อมือเนี่ยกว้าง2 นิ้ว 14นะครับก็วัดขึ้นมาตรงนี้เลยนะแล้วก็ตีเส้นตั้งฉากนะครับตรงนี้แล้วก็เผื่อเย็บลงไปครึ่งนิ้วครับจากนั้นข้อมือนี่มี1จีบนะครับเราจะเผื่อจีบไป3/4เศษ3/4นะครับตรงสันทบเข้าไปนะแล้วก็หาข้อมือ9 นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นใช้ไม้โค้งเลยครับเอาด้านโค้งมากเทลงอย่างนี้นะครับแล้วก็วาดแล้วก็ด้านบนไม่ต้องให้มันตรงนะครับด้านบนนี้มันจะหุบเข้ามาหน่อยเราตีเข้าไปหาแค่ตรงข้อศอกก่อนนะครับนะจากนั้นกลับไม้บรรทัดนะฮะแล้วพลิกออกนะหันออกแล้วก็เอาด้านโค้งขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็วาดโค้งออกไปรับกับจุดที่เราหาได้นะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะโค้งแขนนะครับแล้วก็หาจุดที่จะผ่าปลายแขนนะครับโดยวัดจากตะเข็บข้างในมาถึงจุดที่เราเผื่อจีบนะครับแบ่งครึ่ง4 นิ้ว 1 4แล้วก็ตีเป็นเส้นฉากขึ้นไปอันนี้เป็นเส้นตั้งฉากนะครับแล้วก็ผ่าลึกเนี่ยเราผ่าตรงวัดจากรอยเย็บนะครับขึ้นมา4 นิ้วครึ่งครับโอเคครับทีนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการสร้างแขนเดี๋ยวเราตัดเลยนะนี่ถ้าเกิดว่าตรงปลายแขนนี่เราเผื่อเย็บไปแล้วนะครับคืออันนี้ก็ตัดแบบว่าเราเหมือนเสมือนเราตัดลงผ้าเลยเพราะเวลาเราตัดลงผ้าเราก็จะเผื่อเย็บไปแบบนี้เลยนะหัวแขนนี่ก็เผื่อเย็บแล้วนะครับแล้วก็ท้องแขนนี่ก็ตัดอันนี้ต้องไปเผื่อเย็บต่างหากนะครับตรงท้องแขนนี้นะเวลาเผื่อเย็บก็เผื่อเย็บเหมือนกับตัวเสื้อนะฮะมีแขนหน้าแขนหลังมีชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะเอาละแล้วก็ขีดกึ่งกลางแขนหัวแขนไว้นะครับกลางแขนแล้วก็คลิปตรงรอยผ่าทั้งส่วนปลายแล้วก็ตรงที่สุดของที่เราผ่าไว้ด้วยนะครับนะโอเคครับนี่คือการสร้างแขนนะครับก็เสร็จที่นี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูวิธีการเอาแพทเทิร์นมาปูตัดผ้ากันครับโดยจะมีทั้งผ้า45 นิ้วแล้วก็หน้า60 นิ้วนะครับดูว่าจะวางกันยังไงให้ประหยัดผ้าที่สุดนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ